สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเซสชั่นแรกของเดือนสิงหานะครับแล้วก็เป็นเซสชั่นแรกตั้งแต่ผมเล่นที่ MGM มาที่ผมไม่ได้ใส่หมวกมาเล่นนะครับก็ผมคิดว่าผมจะพยายามรวบรวมแฮนด์แค่ประมาณวันละแฮนด์2แฮนด์แล้วก็ผมกะว่าจะรวบรวมเป็นทั้งอาทิตย์แล้วก็ใส่เป็นคลิปเดียวก็ลองเปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่องดูนะครับจะได้ไม่เบื่อกันโอเคครับเรามาดูแฮนด์ของวันนี้กันครับผมแฮนด์นี้นะครับ early position ครับเบ็ดออกมา20ครับ hijack call ผมอยู่ที่ cut off ครับมี6กับ9 space ผมตัดสินใจ call ไปนะครับโฟไปถึง big blind ตรีเบ็ดไปที่70ครับก็ถือว่าเป็นการตรีเบ็ดที่น้อยนะครับทุกคน call มาครับฟลัปมาเป็นแจ็ค5-3 space ครับ Big Blind เบ็ดออกมา130ครับ Early Position Call แล้วก็ Hijack 4ครับตรงนี้เรามี Flush แล้วก็ผมเนี่ยสแต็กทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ประมาณ800กว่าครับก็พยายามที่จะหาวิธีที่จะทำให้ได้เงินมากที่สุดนะครับผมตัดสินใจ raise ไปที่415ครับ Big Blind 4ครับผมส่วน Early Position เนี่ยเขาก็หยุดแล้วก็แทงยาวเลยครับ Early Position เนี่ยเขาเป็นคนที่เล่นอยู่ที่นี่บ่อยนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นโปรหรือเปล่าเขาก็ถามผมว่าผมมีสแต็กเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจ all in มาครับผมก็ snap call ไป turn เป็น9แล้วก็ river เป็น10ครับแต่ว่าไม่มี space มาผมโชว์ flush ไปเขาโชว์คู่เอสมานะครับแต่ว่าคู่เอสเขาเป็นคู่เอสที่มีเอสสีแดง2ใบนะครับไม่มี flush draw ก็บวกมาครับแฮนด์นี้วันนี้แฮนด์หลักๆก็มีแฮนด์เดียวเลยครับผมเล่นแค่แป๊บเดียวแล้วก็เกมเนี่ยเริ่มไม่ค่อยดีครับก็เลยตัดสินใจเลิกโอเคครับแล้วเจอกันใหม่เซสชั่นหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็เข้าวันที่2นะครับวันนี้มีทัวร์นาเมนต์ครับผมชื่อว่า Potomac Open ก็เป็นทัวร์นาเมนต์แรกของ MGM ที่จัดนะครับมีทัวร์นาเมนต์ buy in 365นะครับ 300,000 การันตีรอบ11โมงกับตอน4โมงแต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าผมไปเล่นอันแรกทันก็อาจจะเล่นนะครับแต่ถ้าไม่ทันก็จะเล่นแคชเกมก่อนคือมันมีทั้งวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ครับก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ถ้าทันอันไหนก็เล่นอันนั้นนะครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับก็จบไปแล้วครับสำหรับทัวร์นาเมนต์ Day 1มาดูผลกันนะครับทัวร์นาเมนต์นี้ครับมีคนสมัครทั้งหมด363คนนะครับแล้วก็ที่43ลงมาเนี่ยจะได้เงินแล้วก็29คนสุดท้ายของวันนี้เนี่ยจะได้ไปเล่นวันที่2นะครับเขามีทั้งหมด4ไฟล์ก็มาดูแฮนด์ที่น่าสนใจกันครับแฮนด์นี้นะครับอยู่ช่วงกลางๆนะครับ small 1,500 big blind 3,000 แล้วก็ anti เนี่ย400ครับ under the gun call มาครับผมอยู่ที่ middle position มีคู่7ผมเบ็ดไปที่ 11,000 ครับผมโฟกลับไปที่ under the gun call ครับฟลัปมาเป็น10 jack queen ครับ rainbowผมก็คิดว่าฟลัปนี้ไม่น่าจะเป็นเรนจ์ของ Under the Gun ที่ริมคอมานะครับผมเบ็ดไปที่ 9,000 เขาคอมาครับพอเขาคอเนี่ยผมค่อนข้างไม่แน่ใจว่าเขามีอะไรคิดว่าอาจจะมีคู่9นะครับเทิร์นมาเป็น6ครับเช็คผมตัดสินใจเช็คนะครับ River มาเป็น Ace ครับเขาเช็คอีกทีคราวนี้ผมคิดว่าไพ่นี้น่าจะเป็นไพ่ที่ดีที่ผมจะบลัฟนะครับผมก็all in ครับผมเขาโฟทิ้งไปพอร์ตนี้ก็ถือว่าเป็นพอร์ตที่สำคัญมากๆนะครับที่ทำให้ผมอยู่ในทัวร์นาเมนต์ได้ต่อหลังจากแฮนด์นี้นะครับผมก็มีประมาณ20 Big Blind ยาวเลยครับยาวจนแคชเลยจนที่44เนี่ยบัสออกไปแล้วผมก็เข้ามาอยู่ในแคชนะครับ
แล้วก็มาถึงแฮนด์นี้ครับ small 5,000 big blind 10,000แล้วก็ anti 500นะครับผมมีสแต็กอยู่ประมาณ130,000 5,000นะครับผมพอร์ตนี้อันเดอร์ในการโอเพ่นมา 25,000ครับผมมี Ace Queen Off สูตรอยู่ที่ Early Position จริงๆแล้ว Standard Play ตรงนี้น่าจะเป็น 3 bet หรือว่า All In นะครับแต่ว่าผมตัดสินใจที่จะ Call เฉยๆ Small Buy Call แล้วก็ Big Buy Call มาครับก็เป็น 4 คนไปที่ Flop นะครับ Small Buy เนี่ยเขาเช็ค in the dark คือเขาเช็คก่อนตั้งแต่ Flop ยังไม่มาเลยนะครับ Flop มาเป็น Queen 10 4 2 คลับครับบิ๊กบลายเช็คแล้วก็อันเดอร์เดการเช็คผมก็ค่อนข้างรู้สึกโอเคเลยครับตอนนี้ฟลับท็อปแพร์ท็อปคิกเกอร์ผมก็เบ็ดไปที่ 5,500 ครับ small blind snap all in ครับผม4-4มาถึงผมก็คิดว่าเขาอาจจะมี flush draw ได้นะครับหรือว่า straight draw เพราะว่า stack เขากับผมเนี่ยมีเท่ากันเลยครับก็คือเพลย์ที่จะได้เล่นเนี่ยแทบจะไม่มีเหลือแล้วนะครับผมก็คิดสุดท้ายผมตัดสินใจที่จะคอไปครับเขาเปิดมามีคู่10ครับผมก็เป็นแฮนด์สุดท้ายของวันนี้แฮนด์นี้เนี่ยค่อนข้างเจ็บปวดเลยครับเพราะว่าผมเนี่ยพยายามตั้งใจเล่นมาตลอดทัวร์นาเมนต์เลยแล้วก็เล่นแทบจะไม่ผิดพลาดเลยครับแล้วก็มาพลาดแฮนด์นี้ซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะโฟลงไปได้นะครับแล้วก็ค่อยๆปั้นจากช็อตสแต็กขึ้นมาใหม่อีกทีน่าจะดีกว่าครับผมเสียดายครับพรุ่งนี้ก็ยังมีทัวร์นาเมนต์อีกครับเป็นทัวร์นาเมนต์ไฟท์ C กับไฟท์ D แต่ว่าผมก็ยังไม่แน่ใจว่าผมจะเล่นดีหรือเปล่านะครับใช้พลังงานเยอะมากทัวร์นาเมนต์วันนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่11 โมงเช้านะครับแต่ผมมาถึงก็บ่ายละผมออกมาประมาณ4 ทุ่มครึ่งนะครับจริงๆแล้วผมยังเล่นได้อีกตลอดคืนเลยครับสบายๆก็ค่อนข้างรู้สึกจะเสียดายครับพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมี energy แล้วไม่รู้ว่าจะเล่นได้ดีขนาดนี้หรือเปล่าก็อาจจะกลับไปเล่น cash game เดี๋ยวคิดดูกันอีกทีครับว่าจะเอายังไงสวัสดีครับก็เดินทางมาถึงวันที่3นะครับวันนี้ผมก็ตัดสินใจที่จะเล่น cash game นะครับก็จะไม่เล่นทัวร์นาเมนต์ที่เหลืออีก2 ไฟล์เพราะว่ายังรู้สึกเหนื่อยจากเมื่อวานนะครับแล้วก็มันจะมีทัวร์นาเมนต์คล้ายๆกันกับเดิมเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันเป็นวันทัวร์นาเมนต์วันเดียวก็จะเล่นอีกทีวันจันทร์ครับสวัสดีครับก็จบไปแล้วครับสำหรับเซสชั่นของวันนี้ผมเล่นไปประมาณ8 ชั่วโมงครับมาถึงประมาณ6 โมงแล้วนี่ก็ประมาณตี 2ครับผมวันนี้เนี่ยผมเล่นนานแต่ว่าแฮนด์ที่เล่นเนี่ยแทบไม่มีเลยครับไพ่นี้แบบว่าไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นเลยคัดเดทตลอดคืนเลยครับก็แฮนด์ที่น่าสนใจก็มีอยู่แฮนด์เดียวครับก็ลองมาดูกันครับผมแฮนด์นี้ครับ Early Position Call มา Button Call มาครับตอนนี้เนี่ย Table Image ของผมเนี่ยค่อนข้างlooseผม raise เกือบทุกตาเลยครับผมเบ็ดไปที่ Small Blind ด้วยคู่เอทนะครับ35 Early Position 4แล้วก็ Button Call มาครับผมเป็น Heads Up ไปที่ Flop มาเป็น Queen 932 ครับครับผมเบ็ด35Button Raise ไปที่85ครับผม Callเทิร์นมาเป็นคิงครับก็ถือว่าเป็นไพ่ที่อันตรายเหมือนกันผมแพ้พวกคิงควีนแล้วก็แจ็ค10อะไรพวกนี้ทั้งหมดนะครับผมเช็คครับเขาเบ็ดมา90พอเขาเบ็ดมา90เนี่ยผมรู้สึกเหมือนเขากล้ากลัวๆนะครับก็เลยยังคิดว่าอาจจะมีเบสแฮนด์ครับผมก็เลยคอไปแล้วดูว่าริเวอร์เขาจะทำยังไงครับผมริเวอร์มาเป็น6ครับผมเช็คครับเขาโชว์ควีนกับ10ออฟสูตรมาตานี้ก็ชนะไปครับทั้งหมดก็มีประมาณแค่นี้ครับแล้วผมก็บวกอยู่ประมาณ300 ถึง 500เนี่ยตลอดผมก็เล่นไปจนโต๊ะมันเบรกกันนะครับแล้วก็ตัดสินใจที่จะไม่ย้ายไปเล่นอีกโต๊ะนึงครับเก็บพลังงานเอาไว้เล่นพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแล้วกันเป็นวันอาทิตย์สวัสดีครับวันนี้ก็ไปเล่น Cash Game เหมือนเดิมครับตอนนี้ประมาณ4:20 ครับก็คง
จะเล่นยาวไปเลยครับเพราะว่าวันจันทร์มีทัวร์นาเมนต์ก็อาจจะกลับดึกๆโอเคครับครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับวันนี้มาดูแฮนด์ที่น่าสนใจกันเลยครับแฮนด์นี้ครับอันเดอร์การเบ็ดออกมา25ครับโฟไปถึงบัตเทิลคอครับบัตเทิลเนี่ยเป็นผู้เล่นที่กำลังเป็นเป้าหมายของทุกคนบนโต๊ะนะครับเพราะว่าเขาเมาแล้วก็กำลังเล่นไม่ดีเลยครับเล่นมั่วบัฟแล้วก็แจกชิปกระจายหมดเลยครับตอนนี้ ผมอยู่ที่บิ๊กบลายครับมี10กับ8ครับก็ตัดสินใจคอไปด้วยครับเป็น3คนไปที่ฟลัปมาเป็น7-10 2ไดมอนด์ครับผมเช็คอันเดอร์การเบ็ดออกมา55ครับบัตเทิลคอผมเนี่ยคิดว่าอันเดอร์การน่าจะมีโอเวอร์แพร์ครับส่วนบัตเทิลเนี่ยผมไม่แน่ใจเลยว่าเขามีอะไรครับผมเทิร์นมาเป็น9ครับครับตอนนี้เรามี straight draw flush draw แล้วก็ straight flush draw ด้วยนะครับผมตัดสินใจที่จะเบ็ดออกไป140ครับผมอันเดอร์การนี่แทงสักพักหนึ่งนะครับแล้วเขาก็ตัดสินใจคอมาครับพอเขาคอเนี่ยผมยิ่งมั่นใจว่าเขาน่าจะมีพวกโอเวอร์แพร์คู่ควีนคู่คิงคู่เอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับบัตเทิลคอมาด้วยครับบัตเทิลคอมาเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเขามีอะไรครับคิดว่าเขาอาจจะมี flush draw อะไรประมาณเนี้ยครับ river มาเป็น8 space ครับตอนนี้ผมก็มีแค่2คู่นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมคิดว่า under the gun เนี่ยมีโอเวอร์แพร์เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าผมเบ็ดอีกทีเนี่ยยังไงเขาก็ต้องโฟล์นะครับผมถ้าเกิดว่าเขาไม่มีคู่แจ็คนะครับถ้าเขามีคู่แจ็คเนี่ยผมไม่น่าจะบัฟผ่านนะครับผมก็ตัดสินใจอัดไปเลยครับ420อันเดอร์การก็แทงแป๊บหนึ่งครับแล้วก็โฟล์มาถึงบัตเทิลนะครับเขาก็คิดอยู่สักพักหนึ่งผมก็คิดว่าถ้าเขาคอมาเนี่ยผมไม่น่าจะรอดนะครับสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจจับชิปแล้วโยนเข้ามาครับผมก็ถามเขาว่าเฮ้ยยูมีแจ็คหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่มีผมก็เลยโชว์10กับ8ไปครับเขาโชว์10กับคิงหัวใจมาครับก็เลยกลายเป็นเรามี2คู่ที่ดีกว่าเขาครับผมพอตนี้ก็ชนะมาหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆสแต็กก็ค่อยๆขึ้นทีละนิดนะครับวันนี้ก็ถือว่าไม่แย่มากครับผมบวกวันนี้ประมาณ 1,190 เหรียญนะครับก็ถือว่าเป็นเซสชั่นที่ดีครับใช้เวลาไม่นานมากผมเนี่ยไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ผมจะเล่นทัวร์นาเมนต์หรือเปล่าเพราะว่าผมทำแคชเกมได้ค่อนข้างโอเคเลยแต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากเล่นอยู่ลึกๆเดี๋ยวดูก่อนครับว่าตื่นมาแล้วเป็นยังไงโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับก็จบไปแล้วครับวันนี้ผมเล่นไปประมาณ6ชั่วโมงครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สแต็กของผมเนี่ยขึ้นลงตลอดเลยนะครับแล้วก็มันดาวลงไปเยอะต้องพยายามตามกลับมาหลายครั้งเหมือนกันครับไม่พูดถึงแฮนด์ที่บวกกลับมาแล้วกันครับพูดถึงแฮนด์ที่น่าสนใจแฮนด์นี้แล้วกันครับผมมีคนคอมานะครับก่อนหน้าผมประมาณ4คนนะผมอยู่ที่ cut off ผมมีคู่9นะครับผมตัดสินใจที่จะคอเฉยๆเพราะว่าโตที่ผมเล่นเนี่ยเป็นโตที่เขาไม่โฟให้กับการเรสนะครับแล้วก็คนบนโตเนี่ยชอบที่จะริมแล้วก็เรสพรีฟลับบ่อยมากเลยผมก็เลยพยายามที่จะเล่นเพื่อฟับเซตจะได้เล่นง่ายๆนะครับผมคอไปครับบัตเทิลคอมาก็กลายเป็น6คนไปที่ฟลับครับผมฟลับมาเป็น9-4-3เรนโบว์นะครับผมฟลับนัดพร็อพเซตนะครับก็รู้สึก
ค่อนข้างโอเคเลยครับแต่ว่ามันก็ยังมี draw พวก5-6 5-2อะไรอย่างนี้อยู่ด้วยนะครับเช็คมาถึง middle position bet ออกมา25ครับผมตัดสินใจที่จะ raise ไปที่65ครับผมbutton call มาพอ button call มาเนี่ยผมก็พุทเขาว่ามี5กับ6เลยนะครับเพราะว่าถ้าเขามีเซตพวกเซต3หรือเซต4อย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะ re-raise กลับมาแต่ก็เป็นไปได้อยู่ครับว่าเขาจะมีเซตหรือว่า2คู่อะไรประมาณนี้นะครับ middle position 4ไปนะครับเทิร์นมาเป็น2ก็คือไพ่ที่แย่ที่สุดเลยครับผมนี่ไม่อยากจะเห็น2หรือว่า7เลยครับผมตัดสินใจที่จะเบ็ด80ครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเกิดเขามี5กับ6จริงๆแล้วผมเช็คเขาจะต้องเบ็ดแพงกว่า80แล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เก่งนะครับเป็นกู๊ดเพลเยอร์ซึ่งผมคิดว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นนะครับคนนี้ที่อยู่ที่บัตเทิลเนี่ยผมคิดว่าเขาจะคอเฉยๆแล้วก็รอดูว่าริเวอร์เป็นยังไงแล้วเขาค่อยเบ็ดครับผมเขาตัดสินใจคอมาครับริเวอร์มาเป็นควีนผมตัดสินใจเช็คครับเขาเบ็ด180ผมสแนปคอไปเขามี5กับ6ออฟสูตรจริงๆครับก็เป็นแฮนด์ที่น่าสนใจครับเพราะว่าไม่รู้เลยว่ามีวิธีอื่นที่ผมจะทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่านะครับผมก็คิดว่าผมน่าจะ loss minimum แล้วคือแฮนด์นี้เนี่ยเป็นแฮนด์ที่น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีวิธีอะไรที่ผมจะเสียได้น้อยกว่านี้หรือเปล่านะครับผมก็พยายามคิดดูแต่ก็วิธีที่ผมเล่นแฮนด์นี้ก็น่าจะดีที่สุดแล้วครับถ้าเกิดว่าผมตัดสินใจเช็คเทิร์นแล้วปล่อยให้เขาเบ็ดมาเช็คริเวอร์แล้วปล่อยให้เขาเบ็ดมาเนี่ยเขาจะเลือกราคาที่จะให้ผมคอได้อย่างเต็มที่เลยครับสบายเขาเลยก็สำหรับวันนี้ก็มีแฮนด์นี้นะครับที่น่าสนใจวันนี้โทษที่ผมบวกทั้งหมดก็น่าจะประมาณ5เหรียญแค่นั้นนะครับก็ยังดีที่อยู่ฝั่งบวกแล้วก็ไม่เสียนะครับตอนแรกนี่บายอินไปเยอะเหมือนกันก็ตามกลับมาได้ครับผมแล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นทัวร์นาเมนต์ดีแล้วที่ไม่เล่นนะครับเพราะว่าทัวร์นาเมนต์ที่ผมอยากเล่นมีคนเล่นแค่79คนแล้วก็เขาไม่การันตีด้วยพรุ่งนี้ก็จะมีอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งครับเป็นทัวร์นาเมนต์100,000การันตีครับบายอิน365ก็คิดว่าจะมาเล่นพรุ่งนี้ยังไงก็เจอกันใหม่เซสชั่นหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับครับผมก็มาต่อกันอีกวันนึงครับวันนี้ผมตัดสินใจที่จะไปเล่นทัวร์นาเมนต์นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์บายอิน365แล้วก็100,000การันตีครับก็คล้ายๆกับทัวร์นาเมนต์แรกที่ผมเล่นนะครับลองมาดูกันครับว่าเป็นยังไงโอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับวันนี้เป็นไฟล์ที่2นะครับมีคนเล่น136คนแล้วก็จะต้องเล่นจนถึง10คนเพื่อจะไปวันที่2พรุ่งนี้นะครับก็มาเริ่มดูแฮนด์ที่น่าสนใจแฮนด์แรกกันเลยครับแฮนด์แรกนะครับบลายเป็น300 600แล้วก็แอนที่100นะครับอันได้โดยการคอมา early position bet ออกมา 2,200 ครับmiddle position call มาผมอยู่ที่ cut off นะครับผมมีคู่เอสก็โหเป็นจังหวะที่ perfect มากๆเลยครับตรงนี้ผม3 bet ไปที่ 8,200 ครับผมอันได้โดยการ fold แล้วก็ early position เนี่ยคิดสักพักหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจ call มาครับ middle position all in 1,600 ครับผมก็เป็นคอไปนะครับฟลัปมาเป็น10ควีน3ครับผมถือว่าเป็นฟลัปที่แย่มากๆครับเพราะว่า early position เนี่ยน่าจะมีคู่10คู่แจ็คนะครับคู่ควีนก็เป็นไปได้แต่ถ้าเขามีคู่คิงนี่เขาเอาอิน pre-flop แน่นอนอยู่แล้วเขาก็อินมาเลยครับ 14,000 ผมก็โฟไม่ได้นะครับตรงนี้ก็คอไปเขาก็โชว์คู่10มาจริงๆครับแล้วก็ middle position เนี่ยมี ace กับ9เพราะฉะนั้นผมเหลือเอาเดียวนะครับก็ไม่มาเสียพอร์ตนี้ไปซึ่งพอร์ตนี้เนี่ยเป็นพอร์ตที่สำคัญมากเลยไม่งั้นผมจะมีสแต็กแล้วก็เล่นได้สบายมากเลยครับหลังจากนี้สุดท้ายเนี่ยผมลงมาเหลืออยู่ประมาณ 6,000 ชิปนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงพักเบรกนะครับก็เนี่ยครับจะเป็นระเบียงคนก็ออกมาสูบบุหรี่กันตรงนี้ครับผมเหลืออีก57คนครับเ
เขาจะเอา10คนสุดท้ายไปวันที่2ก็มาดูกันว่าจะไปได้หรือเปล่าครับผมไปแล้วครับแล้วก็ค่อยๆปั้นกลับมาจนมาถึงแฮนนี้ครับตอนนี้เนี่ยsmall buy big buy เนี่ยเป็น 1,000 2,000 แล้วก็ anti เนี่ยเป็น300นะครับคือผมเนี่ยโฟมาแล้วประมาณ3 orbit หรือว่า3รอบนะครับเพราะว่าไพ่ผมเนี่ยแย่มาตลอดเลยมาถึงตรงนี้เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจที่จะขโมย small กับขโมย big buy นะครับผม all in ไปที่ 35,000 ครับผม small buy เนี่ยเขาคิดครับผมก็คิดว่าเขาน่าจะมีพวก ace 10 ace 9อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ภาวนาให้เขาโฟแต่ว่าลึกๆผมก็รู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าเขาคิดเนี่ยเขาน่าจะ all in นะครับสักพักหนึ่งเขาก็ all in ครับ cover ผมประมาณ 3,000 ชิปนะครับผมแล้วผมก็เสียพอร์ตนี้ไปครับครับผมวันนี้ก็มาต่อแคชเกมกันนะครับตอนนี้มา4:30ครับผมก็ทำเหมือนเดิมครับครับผมมาถึงแล้วครับก็เดินทางมาถึงวันที่7แล้วนะครับของคลิปนี้ก็มาลุ้นกันครับว่าวันสุดท้ายจะเป็นยังไงไปแล้วครับ Με 500 ευρώ την ώρα τρέχει ο Μάρκος. Έδειξε πως παίζονται οι άσες. Δεν ήξερα. Έφτιανε άσους και έντα τη μία και έντα την άλλη. Το ψεκολάκι ο Μουστάκης. ก็จบไปแล้วครับสำหรับเซสชั่นของวันนี้ก็ครบ7วันแล้วนะครับเรามาดูแฮนด์ที่น่าสนใจของวันนี้กันครับผมแฮนด์แรกนะครับผมนั่งไปสักประมาณ1รอบนะครับนี่เป็นแฮนด์แรกที่ผมเล่นแล้วผมก็เรสไปด้วย10กับ9 Diamond นะครับอยู่ที่ middle position ครับ cut off call แล้วก็ small buy 3 bet ไปที่110ครับผมคอนะครับ cut off 4 ใบsmall buy เนี่ยเป็นคนที่ผมเคยเล่นด้วยอยู่บ่อยๆนะครับเขาเล่นที่นี่บ่อยเป็นผู้ชายฝรั่งครับอายุประมาณ50ถึง60ประมาณนี้นะครับก็เฮดซับไปที่ฟลัปครับฟลัปมาเป็นแจ็ค3-4-2 ไดมอนด์ครับเขาเบ็ด100ครับผมตรงนี้ก็ไม่โฟอยู่แล้วนะครับผมพูดว่าเขามีโอเวอร์แพร์นะครับเพราะฉะนั้นเรสเนี่ยไม่น่าจะเวิร์กแน่นอนตรงนี้ครับก็ขอน่าจะดีที่สุดครับผมเทิร์นมาเป็น7 ไดมอนด์ครับเรามีฟลัชก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีสำหรับเรามากๆนะครับเขาเช็คครับผมตัดสินใจเบ็ด230พอผมเบ็ดไป230แล้วเขาคอมาเนี่ยผมก็คิดว่าเขาน่าจะมีพวกโอเวอร์แพร์แล้วก็อาจจะมีไดมอนด์ใบหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับพวกคู่คิงหรือว่าคู่เอสมีไดมอนด์ใบหนึ่งเงี้ยครับก็หวังว่าริเวอร์จะไม่เป็นไดมอนด์มาครับริเวอร์มาเป็น6 Space ครับเขาเช็คครับผมก็ใช้เวลาคิดแป๊บหนึ่งแล้วก็all in ครับเขา snap call มาผมโชว์ flush ไปก็ชนะมาครับพอร์ตนี้แต่ว่าเขามีเหลืออยู่450นะครับเขามีน้อยกว่าเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยหรือว่างงนิดนึงนะครับว่าทำไมเขาถึง pay off หรือว่าเขาถึงจ่ายผมตรงนี้นะครับทั้งที่เขาควรจะโฟถ้าเกิดว่าเขามีคู่เดียวคือผมเคยเล่นกับเขามาแล้วเขาเนี่ยเคยมีประวัติที่เล่นกับผมมาแล้วก็ผมเคยบลัฟเขาแล้วก็เคยบลัฟคนอื่นแล้วเขาเห็นคือผมบลัฟแบบว่าโหดเลยนะครับแล้วก็เขารู้ว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ผมจะบลัฟตั้งแต่ตาแรกที่ผมมานั่งนะครับเขาจะชอบคิดว่าผมเล่นลูสซึ่งผมก็เล่นลูสจริงๆนะครับแล้วก็ชอบที่จะขโมยพอร์ตอะไรเงี้ยนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมได้ value จากตรงนี้เวลาที่ผมมีไพ่เนี่ยผมก็จะได้การคอบ่อยๆแต่ว่าเวลาที่ผมบลัฟเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันที่จะผ่านนะครับเพราะว่าเขาก็จะรู้ว่าถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสผมก็จะชอบพยายามที่จะชนะอยู่เรื่อยอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องของบาลานซ์นะครับโอเคครับ
แฮนด์ต่อไปครับ Early Position นะครับเบสออกมา 20 Early Position ก็คือคนที่เสียให้ผมแฮนด์ที่แล้วนะครับ Cut Off กับ Button Call มาครับผมมีคู่ Ace อยู่ที่ Small Blind ครับผมตีเบสไปที่150ทำให้เหมือนกับว่าผมเนี่ยจะ Squeeze หรือว่าขโมยตรงนี้อีกนะครับ Big Blind Call มาครับผมไม่รู้เลยว่า Big Blind เนี่ยมีอะไรแล้วที่เหลือโฟไปหมดครับก็เป็น Heads Up ไปที่ Flop มาเป็น King Jack 9 2 Diamond ครับก็ถือว่าเป็นฟลัปที่แย่สำหรับเรานะครับแฮนด์ที่จะชนะจริงๆก็น่าจะเป็นพวกเอสคิงนะครับผมก็เลยตัดสินใจเช็คไปครับเขาคิดแป๊บหนึ่งแล้วก็ออินมาครับเขามีอยู่335ก็ถือว่ายังน่ากลัวอยู่ครับแต่ก็ไม่โฟนะครับด้วยจำนวนเท่านี้ผมก็ตัดสินใจคอไปครับเทิร์นมาเป็น10ครับคราวนี้ผมไม่ชนะอะไรเลยครับไม่เหลืออะไรเลยที่ผมชนะเอสควีนคิงควีนอะไรครับชนะผมหมดเลยครับริเวอร์มาเป็นควีนไดมอนด์ครับผมก็มีสเตรทนะครับเขาโชว์คิงแจ็คออฟสูตรนะครับก็ถือว่าแฮนด์นี้รันกู๊ดนะครับแต่ก็ตอนแรกผมก็นำแล้วเขาก็กลับมานำสลับไปสลับมาอย่างนี้ก็ถือว่าสแตนดาร์ดครับหลังจากแฮนด์นี้ก็มีคู่เอสแล้วก็มีคนโฟเบตใส่อะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าวันนี้รันได้ดีเลยครับมาถึงก็มีไพ่ตลอดแล้วก็เล่นค่อนข้างง่ายครับผมความผิดพลาดเนี่ยน้อยมากวันนี้ถือว่าแฮปปี้กับรีซอลที่ได้มาครับวันนี้เล่นไปทั้งหมดประมาณ5ชั่วโมงครึ่งครับบวกมาประมาณ 2,300 นะครับก็ถือว่าปิดเซสชั่นของ7วันนี้ได้เนียนเลยครับผมคือ7วันนี้คือ7วันที่ผมเล่นจริงๆเลยนะครับไม่ได้ตัดไม่ได้ข้ามอะไรเลยคือมันจะมีวันหนึ่งที่ผมหยุดแค่นั้นเองก็คืออย่างที่ผมเคยบอกไว้สำหรับอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่าอาทิตย์นี้เนี่ยที่ผมกลับมาเล่นเนี่ยผมจะต้องพยายามเล่นให้ได้เต็มที่มันก็ได้สิ่งที่พยายามไปมาจริงๆโอเคครับขอบคุณมากๆที่ติดตามชมนะครับถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ